คลิปนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวงานโขนกรุงศรีหนึ่งในงานประจำปีของจังหวัดอยุธยาเพื่อร่วมสัมผัสมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติพาไปเที่ยววัดเก่าสถานที่แห่งประวัติศาสตร์อันรุ่งเรืองเมืองมรดกโลกแวะหลบร้อนไปนั่งคาเฟ่บรรยากาศดีพร้อมซึมซับเสน่ห์เมืองเก่าไปพร้อมๆกันเริ่มที่วัดแรกวัดกุดีดาววัดที่มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับปู่สมเฝ้าทรัพย์ตัววัดคาดว่าสร้างช่วงอยุธยาตอนต้นหรืออาจจะก่อนหน้านั้นปัจจุบันเหลือเพียงแค่ซากวัดเก่าแก่แต่ก็เหลือให้พอเดาได้ถึงความรุ่งเรืองในอดีตส่วนเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับอาถรรพ์ต่อผู้ที่มาขุดสมบัติจะว่าไปแล้วก็เปรียบเป็นเหมือนกับเครื่องเตือนใจถึงการมีอยู่ของผู้พิทักษ์รักษาสมบัติของแผ่นดินเพื่อให้เราได้ระลึกไว้เสมอว่าสมบัติที่เป็นของแผ่นดินย่อมเป็นของแผ่นดินจะเป็นของผู้อื่นใดไปไม่ได้ต่อกันที่วัดใหญ่ชัยมงคลวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นมีอายุกว่า600 ปีอนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในศึกยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภายในตัวเจดีย์ได้มีการบรรจุชัยมงคลคาถาหรือพาหุงมหากาบทสรรเสริญชัยชนะของพระพุทธองค์8ประการอย่างไรก็ดีจากการเสียกรุงครั้งที่2ทำให้สถานที่แห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานกว่า400 ปีแต่หลังจากที่ได้รับการบูรณะแล้ววัดแห่งนี้ก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งปัจจุบันวัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเพราะด้วยสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นมีเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยารวมถึงพุทธศาสนิกชนที่มากราบไหว้พระพุทธชินราชและพระพุทธไสยญาติหรือพระนอนขนาดใหญ่กันอย่างไม่ขาดสายนั่นเองวัดพนัญเชิงอีกหนึ่งวัดเก่าแก่ที่มีประวัติอันยาวนานก่อสร้างตั้งแต่ก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนนายกพระพุทธรูปศิลปะอู่ทองตอนปลายที่ถือกันว่าเป็นพระโบราณคู่บ้านคู่เมืองกรุงศรีอยุธยามาแต่แรกสร้างกรุงมีปรากฏในคำให้การของชาวกรุงเก่าเล่าไว้ว่าเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาใกล้จะแตกพระประติมากรใหญ่ที่วัดพนัญเชิงมีน้ำพระเนตรไหลเป็นที่น่าอัศจรรย์นอกจากนี้หลวงพ่อโตยังเป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวจีนมากมาย
โดยมีชื่อเรียกกันว่าซัมปอกงจึงเห็นได้ว่ามีชาวไทยเชื้อสายจีนมากราบไหว้บูชาจำนวนมากเป็นประจำทุกปีต่อกันที่วัดราชบูรณะและวัดมหาธาตุวัดที่เหลือเพียงแค่ซากเพราะถูกทำลายไปมากจากการเสียกรุงครั้งที่สองแม้จะเป็นซากวัดแต่ซากที่เหลืออยู่ก็แสดงให้เห็นได้ว่าทั้งสองวัดนี้ในอดีตมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนน่าเสียดายที่มีเวลาน้อยไปหน่อยเลยทำได้แค่ถ่ายรูปจากข้างนอกเท่านั้นก่อนจะต้องไปทำงานต่อที่งานโขนกรุงศรีซึ่งจัดอยู่บริเวณด้านหลังวัดมหาธาตุพอดีอีกงานโขนกรุงศรีงานที่เชิดชูวัฒนธรรมการแสดงชั้นสูงแห่งแผ่นดินต้นกำเนิดซึ่งปัจจุบันได้รับการประกาศจากทางยูเนสโกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติภายในงานนอกจากจะมีการแสดงโขนแล้วก็ยังมีของกินอร่อยๆจากจังหวัดอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงแอบบอกเลยว่าราคาถูกมากใครที่ชอบสะสมโมเดลในงานเขาก็มีโมเดลหัวโขนมาจำหน่ายด้วยนะนอกจากนี้ในงานก็ยังมีกิจกรรมระบายสีภาพหัวโขนรวมไปถึงการเพ้นท์หัวโขนด้วยตัวเองอีกด้วยเที่ยวงานโขนยนต์วัดเก่ากันแล้วเอาใจสายคาเฟ่ฮอปปิ้งกันบ้างเพราะที่อยุธยาเนี่ยก็มีร้านสวยและอร่อยอยู่นับไม่ถ้วนเลยแหละร้านแรกเริ่มกันที่เดอะซัมเมอร์เฮาส์ร้านอาหารและคาเฟ่บรรยากาศอบอุ่นริมแม่น้ำเจ้าพระยามีโซนเอาท์ดอร์ริมน้ำและโซนห้องแอร์สำหรับคนขี้ร้อนด้วยนะ
านหวานกันต่อเราเลือกสั่งเลมอนทาร์ตมาปิดท้ายมื้อนี้การเดินทางมาที่ร้านก็ไม่ยากออกจากวัดพนัญเชิงและให้เลี้ยวขวาขับรถไปตามทางแล้วลอดใต้สะพานไม่กี่นาทีก็ถึงร้านแล้วอย่าเลี้ยวซ้ายตาม GPS เพราะจะพาขับอ้อมเหมือนเราเสียเวลาไม่เท่าไหร่เสียดายน้ำมันมากกว่าโดยเฉพาะยุคน้ำมันแพงแบบนี้ร้านต่อมาชื่อร้านโบราณร้านอาหารและคาเฟ่บรรยากาศชิลๆวิววัดราชบูรณะยอมรับตรงๆว่าทีแรกเป็นร้านที่ไม่ได้คาดหวังความอร่อยเท่าไหร่เพราะตั้งใจว่าจะมานั่งทานข้าวชิลๆมองวิววัดเท่านั้นแต่เมนูผัดไทยกุ้งนางที่สั่งมากลับอร่อยเกินคาดกุ้งเนื้อแน่นย่างมาแบบกำลังดีมันกุ้งไหลเยิ้มออกมาทันทีที่แกะหัวออกบอกเลยว่าฟินมากสุดท้ายกับคาเฟ่ริมน้ำที่บรรยากาศดีแบบสุดๆแม้ถนนหน้าร้านจะเต็มไปด้วยรถราแน่นขนาดและดูวุ่นวายฟิลไม่ต่างจากกรุงเทพแต่เมื่อเดินเข้ามาในร้านกลับรู้สึกเหมือนเป็นคนละโลกกันเลยบ้านทรงไทยในบรรยากาศแสนสงบติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมวิววัดพุทธไทยสวรรค์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแบบพอดีอากาศวันนั้นไม่ได้ร้อนมากเราจึงเลือกนั่งโซนโอเพนแอร์ตรงใต้ถุนบ้านจะบอกว่าเป็นร้านที่เราชอบที่สุดเพราะให้ความรู้สึกสบายผ่อนคลายบอกไม่ถูกแต่ร้านนี้เป็นคาเฟ่มีแค่ขนมอย่างเดียวนะไม่มีอาหารแล้วกับทริปอยุธยาของเราแม้จะมีเวลาไม่มากเพราะหลักๆจริงๆแล้วคือมาทำงานอาศัยช่วงเวลาว่างแวะเที่ยวไปเรื่อยๆเอาอยุธยาเป็นจังหวัดที่เที่ยวไม่ยากยิ่งขับรถมาจากกรุงเทพก็ใกล้และสะดวกมากๆส่วนที่พักและร้านอาหารก็มีให้เลือกเยอะแยะไปหมดถ้ามีโอกาสก็หาเวลาแวะมาเที่ยวกันนะขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะคะฝากกดไลค์แชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะบ๊ายบาย